เมืองงามประเทืองเรืองรุ่งป้าครับที่ไหนพี่อย่าไปเที่ยวยุ่งควักเงินทะลุงจนหมดกระเป๋าพี่อย่าไปเมาในเรื่องละอ่อยไปแล้วอย่าไปนักไปแล้วจงกลับนะพี่จ๋าไปแล้วอย่าทำเสียอย่าคว้าใครทำเมียมาบ้านนะไปเจอคมคำอย่าทำตาพลาบ้านนอกจน